สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ My name is Michael. Michael Roland กับ Virina Roland ค่ะ We're going to finish the second part of chapter 11 of the book of Acts. มาต่อกันบทที่11 part 2 ซึ่งเป็นคิดว่าจบอันนี้แค่แบ่งเป็น2 part เนาะ So up till now, the gospel, the good news about Jesus has now gone to the non-Jewish people we call the Gentiles. ก็ได้รู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้พระคำ gospel กันวัดพระวจนะก็ได้ถูกส่งต่อไปที่ชาวต่างชาติก็คือ Gentiles. That's called the green light to go preach the gospel to the Gentiles. ก็เหมือนกับได้เป็นการเปิดโอกาสว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะประกาศให้คนต่างชาติด้วย And there was a group that actually did that. แล้วก็มีกลุ่มที่สร้างขึ้นมาคือเพื่อจะทำจุดประสงค์นั้น And it wasn't even the apostles. เขาก็ยังไม่ถึงกับขั้นเป็นสาวกเป็นเขาเรียกว่าอะไรI'm confused again between disciple apostle. Okay, disciples are followers, but they're not yet ordained as apostles. It's like the apostle is the one that start like a pastor, like start preaching. No, pastor is a pastor. Apostle is over above a pastor. โอเคเอาเป็นง่ายๆเพราะมีจำได้ว่าอธิบายไปแล้วครั้งหนึ่งระหว่างคำว่า pastor prophet apostle แต่บางครั้งมันก็เกิดความสับสนได้เนาะครูก็เริ่มงงอีกแล้วก็คือผู้เผยนี่แหละกลุ่มของผู้เผย What's interesting for me in this opening up of the church in Antioch ก็คือตอนนี้จะพูดถึงการเปิดโบสถ์ที่แอนติโอคที่เมืองแอนติโอค that the believers that went to go preach in Antioch to the Gentiles hadn't been believers for very long. ในที่นี้ก็เหมือนกับถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบคำว่า apostle เนาะว่าเป็นโบสถ์ที่แบบถูกอะไรเขาเรียกว่าไลเซนส์ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยแต่ผู้ believer ตรงนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือผู้เชื่อแล้วผู้เชื่อแล้วแต่ว่าเขาก็เริ่มประกาศข่าวโดยที่ยังไม่ได้สร้างโบสถ์หรือสร้างตำแหน่งขึ้นมานี่ก็คือข้อเปรียบเทียบที่จะให้เห็นที่เมืองแอนติโอคนี่ It seems like in those days that the only qualifications you needed was believe in Jesus, be baptized in the Holy Spirit. ซึ่งดูแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันง่ายกว่านี้ qualification หมายถึงอะไรเป็นที่ตัดสินว่าเราจะสามารถเผยวจนะได้เนาะสมัยนั้นแค่เชื่อในพระคำเนาะเชื่อในพระเยซูคริสต์รับท่านเข้ามาไว้ในใจ And of course be very hungry for Jesus แล้วก็โหยหาพระเยซู and be willing to give up your life for Jesus แล้วก็สามารถสละตัวเองสละชีวิตให้พระเยซูคริสต์ได้ But did you hear me say anything about having to go to university to learn the Bible or go to some kind of college to learn the Bible? I didn't say anything like that. เพราะนั้นคุณไมเคิลบอกว่าได้ยินไหมว่าไม่ได้พูดถึงคำเหล่านี้เลยก็คือว่าก่อนที่จะต้องมาเผยวจนะเราจะต้องไปเรียนBible College ก่อนนะหรือต้องไปจบมหาลัยต้องไปเอาดีกรีไปอะไรเงี้ยไม่มีคำนั้นเลย I will take somebody who's on fire for God than somebody that has gone to Bible college for 4 years. เพราะนั้นถ้าเราจะเลือกผู้เผยเราเลือกคนที่เขาเรียกว่า on fire นะคือแบบโฟกัสแล้วก็ให้ทั้งชีวิตกับพระเจ้าให้กับพระเยซูคริสต์คนเหล่านั้นสามารถศึกษาพระคำและมี Holy Spirit นำทางไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนให้มันจบได้ใบประกาศเพื่อที่จะเป็นผู้เผย So these believers went to Antioch. They started preaching to the Gentiles. ผู้เชื่อกลุ่มนี้ก็ได้ไปที่เมืองแอนติโอคแล้วก็เริ่มเผยวจนะ And guess what? แล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น Many people got saved. They believed in Jesus. แล้วก็มีผู้เชื่อผู้ที่ได้ฟังพระคำแล้วก็เชื่อแล้วก็ได้ถูกช่วยให้รอด How did that happen? แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง I'll tell you how that happened. เดี๋ยวจะบอกว่าเกิดขึ้นได้ยังไง We've experienced it. เพราะเราก็ experience คือได้ประสบความรู้สึกนั้นเช่นกัน You and I, we can't convince people to change their lives. ก็เหมือนกับพวกเราทั้งหลายที่ฟังอยู่หรือครูทั้งสองคนเราไม่สามารถจะบังคับให้ใครเชื่อหรือเปลี่ยนแปลงได้ It's the Holy Spirit that talks to people through their hearts.
เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่พูดผ่านเราแล้วพูดกับหัวใจของเขาเหล่านั้น If we go forward and do our part and speak to people about Jesus, ถ้าเราก้าวออกไปเนาะเราก็ประกาศข่าว then the Holy Spirit will do His part. พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยเราแน่นอน So remember that you can never do the work of God on your own. You're not smart enough, you're not eloquent enough, you're not powerful enough, you cannot do it. เพราะนั้นอยากจะบอกว่าอย่าคาดหวังเลยว่าเราจะ perfect เนาะหรือพร้อมแบบโอ้โหพร้อมสุดๆรู้ตัวว่าพร้อมแน่นอนถ้าใครรอความพร้อมอยู่หรือว่าตัวเองจะต้องมีพลังอำนาจหรือมีตำแหน่งมีอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นอ่ะมันไม่เป็นความจริงเพราะว่าเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เดียว But the Holy Spirit can do it. เพราะว่าถ้าเราทำแล้วเราระลึกถึงท่านให้ท่านพูดผ่าน And the Holy Spirit will do it through you. และท่านจะทำผ่านเรา So it doesn't mean you don't start. มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรอเวลาแล้วไม่ทำสักทีรอเวลาเพื่อเริ่มต้น You take a step forward, you take it by faith, and you just believe that the Holy Spirit is going to be with you as you go forward. อย่างที่บอกเสมอว่าให้ก้าวไปแต่เราจะต้องก้าวเนาะไม่ใช่ยืนอยู่เฉยๆก้าวไปแล้วก็ด้วย faith ก็คือความเชื่อศรัทธาอย่างมั่นใจว่าท่านจะช่วยเรา Many of you, the Holy Spirit's been talking with you about sharing about Jesus to other people. ก็เชื่อนะว่าหลายๆคนก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อาจจะมาดลบันดาลใจกระซิบอยู่กับเราว่าประกาศข่าวได้แล้วพูดกับคนนี้สิพูดกับคนนั้นสิ Don't be afraid. แต่เพราะความกลัวของเราเองต่างหากเราถึงแบบขยักไว้ยังไม่พร้อม Have faith. ให้เราเชื่อศรัทธา The Holy Spirit will be with you. ว่าพระวิญญาณจะอยู่กับเรา People will get saved if you'll share Jesus with them. เขาจะถูกช่วยให้รอดถ้าเราแชร์ถ้าเราแบ่งปันพระเยซูคริสต์กับเขา Count on it. เนาะก็เหมือนกับว่าเราอย่าติดตัวเองเยอะ And some of you might even be ready to start your own home church. แล้วบางคนก็อาจจะจริงๆแล้วพร้อมแล้วก็ได้ที่จะเริ่มเปิดเขาเรียกอะไรประกาศข่าวที่บ้าน Do you want to have a conversation about that? ก็อย่างที่บอกมาคุยกันได้ We're ready when you are. เนาะเราพร้อมที่จะช่วยเหลือ So many people got saved when they went to Antioch. แล้วก็มีหลายคนได้ถูกช่วยให้รอดตอนที่เมืองแอนทิโอกนี้ It was so good and so great that they had to send some of the church elders to Antioch to go check it out and to teach and train the new believers. จนคือมันมีเขาเรียกว่าอะไรมีผลลัพธ์พอสมควรทำให้ผู้นำ the elder หมายถึงผู้นำทางโบสถ์ที่ได้ยินเนี่ยเลยจะต้องไปเช็คไปตรวจข่าวดูเพื่อจะได้ช่วยให้เขาทำให้ถูกต้องมากขึ้นถ้าเกิดเขาอย่าง So they sent Barnabas to ก็ go. ส่งบาร์นามัสไป He was full of the Holy Spirit. He was full of faith. ก็มีความเชื่อศรัทธาอย่างเต็มที่และมีพระวิญญาณประทับอย่างแน่นอน And his job was to go there and teach the new believers in the ways of Jesus Christ. ก็ไปเพื่อเผยแพร่สำหรับผู้เชื่อใหม่ให้ทำให้ถูกต้อง But Barnabas did something interesting. บาร์นามัสก็ได้ทำอะไรที่น่าสนใจ Remember back in chapter 9, remember that man who was persecuting and killing Christians, that Saul of Tarsus that got knocked off his donkey and was blinded? Remember him? จำได้ไหมบทที่ 9 ที่พูดถึงพอลตอนที่ยังเป็นซอลอยู่ที่ถูกทำให้ตาบอดแล้วก็ตกลาลงมา So Barnabas went and got him and had him come with him. คนนั้นแหละที่จำได้ไหมที่ไปตามหาแล้วก็ช่วยฟื้นฟู Like an apprentice. เหมือนเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้เนาะ So that's a pattern. You take a senior leader in the Christian faith and you bring in a junior member who has the potential to be a leader. เหมือนมันเป็นแพทเทิร์นคือมันเกิดขึ้นเสมอว่ามันมีผู้เชื่อเก่ามีผู้เชื่อใหม่แล้วบางทีก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรเห็นท่าทางคนนี้น่าจะเป็นคนที่พัฒนาได้ทำนองนี้ And you match them together.
แล้วเราก็เอาสองคนเนี้ยมาแมทช์กัน And ระห you ว่างเก่ากับใหม่ and they go out by two. ก็คือคนหนึ่งมีความมั่นใจเนาะอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนใหม่ก็ไปด้วยกันและจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันก็คือส่วนมากให้ไป2คน So that is a pattern I want you to be aware of because you could see it here in chapter 11, you could see it many places elsewhere as well. ถึงได้อยากบอกแล้วว่ามันมีกล่าวในพระคัมภีร์หลายๆบทในหลายจุดที่บอกว่าให้ไป2คนอยากให้เรา aware ไว้คือมีสติว่าเราต้องเหมือนจัดคู่กันไปเนาะพาร์ทเนอร์กันไป Another interesting story here in chapter 11. อีกเรื่องน่าสนใจอีกเรื่องนึงในบทที่that Agabus, who was a prophet, อีกคนหนึ่งชื่อ Agabus ซึ่งเป็น prophet gave the prophecy that there was going to be a great famine throughout the land where the Roman Empire was located. ซึ่งได้ให้คำทำนายไว้ว่าจะมีการอดอยากอาหารในแผ่นดินของโรมัน So the church, the believers, could be prepared for it. เพื่อที่ให้ผู้ที่เชื่อได้สามารถเตรียมตัวรับมือได้So analyzing the weakness, what they decided was they need to start saving up money and resources to send it to the church in Judea because they were being heavily persecuted. ก็เหมือนพอรู้อย่างนี้แล้วเขาก็มีการวางแผนกันก็มีการเซฟอัพมีการเหมือนพยายามเตรียมตัวเนาะแบ่งปันแล้วก็เพื่อจะช่วยเหลืออีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเมืองที่จะถูกข่มเหงYou see, God is looking after His people. He prepares us. He lets us know what's going to happen before it happens. เห็นไหมว่าพระเจ้าดูแลเราตลอดเวลาที่ท่านให้คำทำนายมาและอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อที่จะดูแลเราเตรียมตัวเราให้ผ่านอุปสรรคตกเหล่านั้นหรือถ้าจมอยู่ในอุปสรรคเราก็ยังรอด There's nothing bad is going to happen in Thailand for at least the next 2 months that's going to affect believers. 2 months? Yes, in the next 2 months. มันไม่มีเรื่องราวอะไรที่ร้ายแรงในเดือน2เดือนนี้สำหรับผู้ที่เชื่อ It's not going to happen. How do I know? มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วรู้ว่าเรารู้ได้ยังไง Because if it was, God would have told us. เพราะว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นในที่นี้มันเหมือนความหมายว่าจะบอกว่ามันจะถ้ามันมีอะไรกระทันหันเนี่ยถ้ายังไม่ได้ถูกบอกมาเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแต่ถ้ามันเริ่มจะกระทันหันเราผู้ประกาศข่าวก็จะมีข้อมูลที่จะมาบอกให้เตรียมตัว God loves His church and He always prepares us. เพราะว่าอะไรเพราะเราเชื่อศรัทธาอย่างแน่นอนว่าท่านไม่ทิ้งเราถ้ามันเกิดอะไรที่กระทันหันจริงๆเราจะรู้ And the other thing that comes out here because of the prophecy there was an economic system amongst the believers that they would help each other out แล้วก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเตรียม economic system เนาะเหมือนเศรษฐกิจและอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต่างคนจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน They weren't required to help financially the unbelievers ในที่นี้อยากจะบอกว่าการเตรียมแผนการหรือในเรื่องของเวลาที่ชาวคริสต์เนี่ยจะช่วยเหลือกันเนี่ยการเตรียมแผนการเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมช่วยคนที่ไม่เชื่อ But the Christians did feel a responsibility and obligation to help out other believers แต่ตรงเนี้ยเขาความรับผิดชอบในความเป็นคริสเตียนความเป็นชาวคริสต์เหมือนกันเนี่ยเวลาที่เกิดอะไรขึ้นคำว่าพี่น้องเราจะช่วยเหลือกัน as if they were directly related อย่างที่บอกเหมือนกับว่ามันเป็นหน้าที่เนาะเพราะเรารู้ข่าวในความเป็นชาวคริสต์ใครมีปัญหาที่เดือดร้อนเนี่ยมันต้องเป็น conscience ของเราที่แบบว่าเราจะต้องช่วยเหลือ Well, that's what I have for now about chapter 11. Finish chapter 11. That finishes chapter 11. ก็จบบทที่ And then next video we're going to change subject. We'll go on to chapter 12. แล้วเดี๋ยวบทหน้าเรามาดูบทที่12กัน In the meantime, bye.